รถถังหลัก M1A2 Abrams ของกองทัพบกสหรัฐอเมริกาจากกองพันที่ 1 กรมยานเกราะที่ 67 สังกัดกองพลน้อยยานเกราะที่ 3 ได้ทำการทดสอบความแม่นยำด้วยกระสุนจริงณสนามฝึกในทะเลทรายของสหรัฐอเมริกาเพื่อยืนยันความพร้อมรบก่อนการสอบคุณสมบัติการยิงปืนอย่างเป็นทางการการฝึกซ้อมครั้งนี้ซึ่งมีพลประจำรถจากกองร้อยโจมตีและกองร้อยเบอร์เซอร์เกอร์เข้าร่วมมุ่งเน้นไปที่การตรวจสอบให้แน่ใจว่ารถถังสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในนัดแรกภายใต้สภาวะการใช้งานจริงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อความอยู่รอดของยานเกราะและประสิทธิภาพในการรบในสมรภูมิที่มีความเข้มข้นสูง